วัสดีครับผมเจอกับช่อง Top Speed Toy นะครับวันนี้ก็มารีวิวกันครับผมรถกระป๋องเมืองนอกนะครับผมมาดูว่ารถกระป๋องเมืองนอกมันจะเป็นยังไงนะฮะมาดูตัวรถกันได้เลยครับผมข้างกล่องแล้วกันเป็นรถสเกลต่อ1:28นะครับผมนะฮะก็มีแบตเตอรี่มีที่ชาร์จมาให้มีรีโมทมาให้นะครับผมนะชื่อรุ่นว่า CR28 นะครับผมก็บ้านเราก็ไม่ค่อยเห็นมีกันเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวมาดูนะฮะภายในตัวรถนะครับผมนี่เลยรถออกมาก็เฮ้ยมันเป็นยังไงก็ไม่รู้นะ สเต็ปนี้มาเปรียบเทียบกันกับรถกระป๋องเรานะครับผมนะฮะช่วงล้อช่วงอะไรก็คล้ายๆกันนะความยาวความอะไรก็เหมือนกันนะครับผมภายในตัวรถเราแกะมาดูนะครับบอดี้เป็นสไตล์รถบิ๊กฟูดนะครับผมบอดี้สวยงามนะที่เท่าที่ผมเห็นนะฮะผมแกะดูข้างในนี่เลยนะฮะข้างในมอเตอร์ครับผมมอเตอร์เป็นมอเตอร์ที่เราเอาไปใส่เลี้ยวเล็กนะฮะเลี้ยวเล็กรถกระป๋องนะเราใช้มอเตอร์ตัวนี้นะครับพวกโชคช่วงล่างก็ทำออกมาดีนะฮะดูนะครับผมมีการให้ตัวนะฮะไม่ต้องไปติดดุกดิกให้มันเสียเวลานะครับผมนะโอเคแล้วก็เพิ่งถอดออกมาเอาโครงรถกระป๋องโครงรถกระป๋องนะฮะเดี๋ยวมาลองเทียบดูเดี๋ยวผมหาเก็บแป๊บนึงโครงรถกระป๋องก็รถกระป๋องเรามันเป็นสเกล1:32นะฮะแต่ตัวนี้เป็นสเกล1:28นะครับผมนะฮะก็ใหญ่กว่ากันนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวลองดูโครงรถกระป๋องเรานะฮะก็ดูแล้วผมว่าระยะล้อระยะอะไรก็ห่างกันนิดนึงครับผมต่างกันนิดนึงนะฮะแต่ก็ถือว่าเป็นรถที่เบามากนะครับผมเบาสุดๆถ้ารถกระป๋องเรามีแข่งรุ่นนี้นะรุ่นนี้ก็น่าจะจ้าบอยู่นะฮะแต่ติดดีเลย์ใส่เฟสไม่ได้นะครับผมนะเป็นรถค่อนข้างจะเป็นไฟฟ้ามาในตัวนะครับไม่มีแผงวงจรอะไรมากมายนะแล้วแบตข้างในผมก็ไม่เคยรู้เหมือนกันนะฮะแบตข้างในน่าจะอยู่ในตัวรถนะครับผมตัวนี้นะแบตหน้าจะเป็นแบตลิโพลูกเล็กนะครับการเลี้ยวก็เป็นเซอร์โวนะฮะการเลี้ยวเป็นเซอร์โวนะตัวนี้เดี๋ยวมาดูรีโมทกันครับผมข้างในก็จะมีตัวนี้มาปึ๊บช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่นะฮะทำงานก็แล้วอีกอย่างนึงก็ไม่ค่อยสบายด้วยนะฮะฟังจากเสียงได้เลยนะข้างในรีโมทเป็นแบบนี้นะครับผมเป็นแบบไกลปืนนี่เลยนะฮะ
ค่อนข้างแรงอยู่นะฮะก็เล่นสนุกดีนะฮะโอเคครับผมเดี๋ยวไปลองวิ่งในสนามหญ้าดูนะฮะ